พี่โจจะพามุจี้มาเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคนพี่โจจะพาน้องนั่งรถไฟไปไหนคะเนี่ยจะไปโตเกียวเกียวโตฮอกไกโดไปไหนดีคะพี่เพชรบุรีโตฮะอะไรนะคะพี่เพชรบุรีรักดอกขับรถมาฝนตกตลอดทางตกหนักมากด้วยเชื่อหรือยังพี่สั่งแสงได้พี่โจ้ใช้มนอะไรคะใช่หมอผีที่หลุยวิกตองเขาจ้างไปหรือเปล่าคะอยากจัดงานแบบไม่เจอฝนก็ต้องจ้างหมอโจ้ Lane Forest อันนี้เขาเรียกขายกันตรงๆนะคะไม่ได้แอบแฝงอะไรทั้งสิ้นจะไปไทยอินนี่เสียเวลาทำไมลูกค้าเขางงกันหมดเราทำรายการมาขายตรงอฟาดแน่ค่ะอันนี้เรามาเที่ยวจริงๆค่ะพี่โจหลอกน้องอีกแล้วอ่ะพี่โจทำอะไรอ๋อนี่ไงหญ้ามันก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละผมจะปลูกภูมิปัญญาชาวบ้านจะมาใช้ที่ช่องที่ชู่เปลืองนะทรัพยากรอลุงยังไม่พออีกเหรอคะภารกิจวันนี้จริงๆคือจะไปถ่ายสาหร่ายทุ่งสาหร่ายสีส้มนะคะซึ่งจริงๆก็คือขี้แดดสีส้มนั่นแหละเข้ากับสาหร่ายมากเลยคุณน้องเป็นคุณสาหร่ายหรือสาริศอุ้ยสาริศนี่คือใครคะโจ๊ก่ะน้องหิวแล้วค่ะอยากกินอะไรอะไรที่เป็นของเด็ดของที่นี่ก็เดี๋ยวไปเดินดูตลาดแล้วกันมาถึงที่จังหวัดไหนก็ต้องไปเดินตลาดจังหวัดนั้นถึงจะเห็นของกินท้องถิ่นใช่ไหมก็เห็นวิถีชีวิตของเขาจริงๆเลยถ้าจะกินอะไรที่กรุงเทพมีอยู่กรุงเทพก็กินกรุงเทพก็ได้พี่โจก็เลยจะพาน้องมากินขนมหม้อแกงแทนข้าวหรือน้องจะกินมาม่าอุ้ยโฆษณาแฝงอีกแล้วเนี่ยประจำเมืองเพชรบุรีนะคะเขาวางคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามดูเป็นคนมีความรู้มากดูสวยดูฉลาด Google สลิดมาไหว้พระค่ะแปลกนะครับโบสถ์ไม่มีหน้าต่างถ้าเรามีลูกหนี้เยอะเราต้องชำระหนี้สมเราลูกหนี้ได้ตั้งใจรับพรนะโยมนะข้าพุทธะนะตุลุสันุจังวุฒาปัจจายุโนจัตตาโลธัมมาวัตตันยืออายุวันโนสุขังคะรังรู้สึกว่าพี่โจจะอิ่มบุญมากเลยนะคะลูกมันดีเริ่มเป็นลูกแล้วเอ๊ะอันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมปิงมันยังไม่สุกอ่ะเอาไว้พรุ่งนี้ดูอร่อยใช่ไหมอร่อยว่าเป็นเงาะไม่ฉีดยาเงาะไม่ได้ฉีดยาเงาะในสวนเองเงาะในสวนเองไม่ได้ฉีดเลี้ยงเองชุบเองไม่ได้ให้ชิมด้วยไม่ได้ชุบน้ำยามาเพชรบุรีก็มีทุเรียนน่าเหมือนเวลาพี่โจ้เจอถ้าจะกินอะไรที่กรุงเทพมีอยู่กรุงเทพก็กินกรุงเทพก็ได้ไอ้ที่ตามหาของกินของดีเมืองเพชรอะไรเปล่านางอยากกินทุเรียนอายุมาเป็นคู่ค่ะพี่มาถึงเพชรบุรีแล้วมุดมาปลูกดอกไม้ปลูกดอกอะไรคะพี่ดอกสร้อยทองก็ขับรถผ่านทุ่งนาซึ่งตอนนั้นทุ่งนามันสวยมากเขียวมากแล้วก็มีความฝันว่าเอ้ยถ้ามีลูกค้าจ้างให้จัดงานกลางทุ่งนาเนี่ย
มันต้องดีมากเลยบรรยากาศธรรมชาติอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราก็แดดร่มแดดร่มพอดีลมก็พัดแรงเชียวดูแดดOutdoor ก็ต้องใช้ชีวิตแบบ Outdoor ฝนมาตรงนี้มันเหมือนเป็นห้องเรียนให้เราได้ลองทำอะไรดูลองให้เด็กหรือพนักงานของเราได้มาเรียนรู้ลองได้ใช้ Inspiration ของเรามาสร้างในสิ่งที่เราอยากจะทำมานานแล้ววันนี้มันก็จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้อ่ะมันดีหรือไม่ดีสั่งฝนเทียมมารดน้ำต้นไม้แต่ดันเอาฝนแท้ๆมารดก็เลยกินรัศมีไกลหน่อยโลเคชั่นก็ง่ายแบบก็ง่ายค่ะรู้สึกว่าทำได้รู้สึกมีสกิลดอกไม้ที่มันดูมีคาแรคเตอร์หรือว่ามีลักษณะคล้ายๆกับต้นข้าวรวงข้าวนะครับเราก็เลยเลือกดอกสร้อยทองแล้วด้วยสีของมันเนี่ยมีสีเหลืองอร่ามันก็ทำให้เรานึกถึงทุ่งข้าวที่มันเป็นสีทองทางเดินเราก็อยากให้มันดูเหมือนดอกไม้ที่มันขึ้นตักเองตามธรรมชาติไม่ดูเป็นอะไรที่เป็นลักษณะของการจัดดอกไม้จนเกินไปเพื่อให้มันเข้าแล้วมันดูกลมกลืนกับบรรยากาศที่เราเลือกในครั้งนี้เราก็จะมานั่งชมวิวตอนเช้ากับมานั่งดูขบวนรถไฟผ่านไปผ่านมาทุ่งนาก็จัดงานแต่งได้บูเก้ของมูดเสร็จแล้วค่ะพร้อมเป็นเจ้าสาวตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปสำหรับการจัดดอกไม้ของตอนนี้มันเริ่มต้นมาจากการขับรถผ่านมาเห็นรางรถไฟเห็นคนกำลังเลี้ยงสัตว์เอ้ยมันทำให้คิดถึงตอนเด็กๆอ่ะว่าเวลาเราเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ต้องพาไปดูรถไฟมันทำให้เราเรียกความทรงจำบางอย่างกลับมาได้ส่วนการที่มีวัววิ่งไปวิ่งมาอยู่ในงานเนี่ยขอเลยว่าจะต้องมีมันทำให้เรารู้สึกว่างานมันมีความเคลื่อนไหวมันมีบรรยากาศมันมีกลิ่นอายของสถานที่จริงๆกลิ่นที่ได้ก็คืออึ่งวัวมันก็ไม่ได้หอมนะแต่มันจดจำแบบน่ารักที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเคยเป็นไกด์เป็นพนักงานสายการบินเป็นหัวหน้าทัวร์เราทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาเยอะเราเดินทางมาเยอะบางทีการท่องเที่ยวมันเริ่มไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตอีกแล้วแต่สิ่งที่เราเก็บเกี่ยวมาระหว่างการท่องเที่ยวเนี่ยมันสั่งสมอยู่ในตัวเราค่อนข้างเยอะเราสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราเคยคิดไว้สิ่งที่เราเคยเห็นแรงบันดาลใจต่างๆเนี่ยมาทำในสิ่งที่เราคิดอยากจะทำนานแล้ววันนี้ถ้าเราพร้อมที่จะทำแล้วเราก็ลงมือทำมันอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์การท่องเที่ยวในทริปต่อๆไปในครั้งต่อๆไปของผมความจริงการมาเที่ยวแบบนี้การมาทำอะไรแบบนี้มันเหนื่อยมันใช้เวลามันใช้พลังงานมันใช้เงินมากกว่าสมัยการเที่ยวแบบที่เคยทำมาแต่ก่อนมากกว่าอีกแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากการทำอะไรแบบนี้มันคือแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่จะทำให้เราไปต่อซึ่งไปต่อได้อีกเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมันทำให้เราไม่ได้อยู่ที่เดิม